ทุกคนนะคะเจอกับหอยวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะสัปดาห์สุดท้ายในการเรียนแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนเมื่อวานเราทดลองอะไรกันคะเด็กๆไข่จมไข่ลอยใช่ไหมคะเป็นไงบ้างเอ่ยเราทดลองแล้วสนุกไหมคะวันนี้เราจะมาทดลองพายุทอร์นาโดก่อนก็จะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆได้รู้จักนะคะก่อนที่เราจะมารู้จักอุปกรณ์เรามาบริหารสมองกันก่อนนะคะเอาละค่ะเอามือซ้ายขึ้นมาจับไหล่ขวาตอนนี้หน้าตรงกันนะคะเสร็จแล้วเด็กๆหันหน้าไปช้าๆก็หันกลับมาช้าๆหน้าตรงนะคะเสร็จแล้วสลับมือข้างขวาจับไหล่ซ้ายก็หันหน้าไปทางมือที่จับไหล่ซ้ายนะคะหันไปช้าๆเสร็จแล้วก็หันกลับมาที่เดิมช้าๆค่ะเอาล่ะค่ะในเมื่อเราบริหารสมองกันแล้วนะคะวันนี้เรามาทดลองพายุทอร์นาโดใช่ไหมคะขอจะแนะนำอุปกรณ์ให้เด็กๆได้รู้จักกันก่อนค่ะที่หนึ่งเห็นไหมคะขวดน้ำอัดลม2 ขวดหนึ่งขวดก็ใส่น้ำประมาณ2/3นะคะแล้วก็มีสีผสมอาหารสีอะไรก็ได้แล้วก็ข้อต่อพลาสติกแบบนี้นะคะจะมีรูตรงกลางเห็นไหมคะเสร็จแล้วขวดก็จะใส่สีผสมอาหารนะคะเราจะเริ่มทำการทดลองเลยนะคะใส่ข้อต่อลงไปตรงนี้นะคะแล้วก็หมุนให้แน่นๆเลยนะคะต่อไปขวดเปล่าก็มาใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็หมุนขวดเปล่าให้แน่นๆเลยค่ะเมื่อเราหมุนขวดให้แน่นแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการทดลองถ้าครูอ๋อยพลิกขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ด้านล่างขึ้นเด็กๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าพลิกนะคะมันจะเกิดเป็นพายุทอร์นาโดได้ยังไงคะเด็กๆช่วยคิดหน่อยสิคะแบบนี้เป็นหรือยังไม่เป็นนะคะเราจะต้องเขย่าขวดแล้วเด็กๆสังเกตน้ำตรงนี้นะคะตรงกลางนี้นะคะเกิดพายุหมุนแล้วค่ะตรงขวดด้านบนค่ะเห็นไหมคะลูกเห็นชัดไหมคะเมื่อหมุนขวดพอประมาณแล้วให้หยุดหลังจากหยุดหมุนจะเห็นว่ามีพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นในขวดเหตุผลที่มีพายุทอร์นาโดเกิดขึ้นในขวดเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วซึ่งในขวดทดลองเรามีการหมุนขวดด้วยความเร็วทำให้ฟองอากาศในขวดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วตามที่เราหมุนทำให้เห็นการเคลื่อนที่รอบจุดหมุนในขวดน้ำซึ่งจะเห็นเหมือนกับพายุทอร์นาโดเลยค่ะเห็นไหมคะการทดลองง่ายๆแบบนี้เราสามารถทดลองได้แล้วก็สังเกตได้ด้วยตัวเองค่ะสรุปวันนี้เราทดลองอะไรกันคะเด็กๆพายุทอร์นาโดใช่ไหมคะสนุกไหมคะนี่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเด็กๆอยากสนุกอยากทดลองในห้องของครูอ๋อยนะคะมีเยอะแยะค่ะเราเจอกันเปิดเทอมนะคะวันที่1 กรกฎาคมนะคะแล้วเราจะได้มาทดลองในมุมวิทยาศาสตร์ของครูอ๋อยนะคะใบงานวันนี้จากที่เด็กๆสังเกตดูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อเราพลิกขวดกลับด้านให้เด็กๆเขียนลงในช่องว่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย